อะไรวะเปิดมาข้อแรกกูงงเลยฮะมึงอย่าว่าแต่มึงงงเลยกูอ่านนี่กูก็งงเหมือนมึงเนี่ยใช่ป้ามึงโคตรงงเลยแล้วมึงล่ะเพื่อน มึงอย่ามาถามกูเลยนี่กูเขียนได้แค่ชื่อกูนี่กูก็ไม่รู้แล้ว โอ้ตายแล้วนี่แหละเพื่อนกูเองแล้วข้อนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวอะไรวะข้อ10อะไรวะกูเคยเรียนตอนไหนเนี่ยอะไรวะกูเรียนตอนไหนเนี่ยมึงข้อ10เราเคยเรียนด้วยเหรอวะ นั่นดิแกออกเลยมั้ยพวกกูทำวะกูเคยเรียนด้วยเหรอกูก็ไม่รู้ว่ากูเคยเรียนตอนไหนมึง ใช่ป้าเราไม่เคยเรียนแล้วมึงล่ะเพื่อน กูก็บอกอยู่กูเขียนได้แค่ชื่อกูกับนามสกุลที่เหลือกูไม่รู้เรื่องแล้วอย่ามาถามกู โอ้เจริญพรเธอโยมเพื่อนกูแต่ละคนเอาไงดีวะ work to down เลยปะ เอาเลยมึงเดี๋ยวกูเวิร์กทูเดียวเหมือนมึงเองไปและจะได้รีบนอนกันไปมึง มึงไปอีน้ำเดากัน